ท่าเรือที่ญี่ปุ่นควักตังค์สร้างให้เขากับมือมา30 ปีวันนี้กลับกลายเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางที่แพงที่สุดสำหรับคนญี่ปุ่นเองฟังดูเหมือนเรื่องแต่งนะฮะแต่มันเกิดขึ้นจริงที่ท่าเรือน้ำลึกสีหนุวิลของกัมพูชาเรื่องมันเริ่มจากโรงงานญี่ปุ่นที่ใช้ไทยเป็นฐานผลิตชิ้นส่วนแล้วขนรถบรรทุกข้ามด่านไปประกอบต่อฝั่งเขมรทำกันมาเป็น10 ปีจนวันหนึ่งด่านบกถูกสั่งปิดสนิทตู้สินค้าทั้งหมดเลยไม่มีทางไปต้องทะลักลงเรือที่สีหนุวิลทางเดียวแล้วสิ่งที่รอเจ้าของตู้อยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่การต้อนรับแบบมิตรเก่าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าตัวเลขในรายงานไตรมาสแรกของท่าเรือนี้มันบอกอะไรแล้วทำไมคนญี่ปุ่นถึงเริ่มเก็บของเงียบๆคือต้องเข้าใจต้นทางก่อนนะฮะโมเดลที่เขาเรียกกันว่าไทย +1 เนี่ยมันเกิดตอนค่าแรงบ้านเราเริ่มสูงขึ้นแล้วหาคนงานยากทุนญี่ปุ่นเลยคิดวิธีง่ายๆคือของยากๆของแพงๆผลิตในไทยเหมือนเดิมส่วนงานที่ต้องใช้คนเยอะใช้มือประกอบก็ยกไปทำที่ปอยเปตซึ่งอยู่ติดชายแดนพอดีเช้าออกจากโรงงานแถวปราจีนหรือชลบุรีบ่ายๆของก็ถึงโรงงานฝั่งเขมรแล้วค่าแรงถูกกว่าแถมได้สิทธิภาษีส่งออกไปยุโรปอีกต่อบริษัทที่เล่นเกมนี้ก็มีตั้งแต่นี้เด็กที่ทุ่มเงินไปตั้งโรงงานทำแผ่นฐานฮาร์ดดิสก์ที่ปอยเปตแล้วส่งกลับมาอยุธยามีมิเนเบียมิยาสกิกับซูมิโตโมะที่ทำสายไฟรถยนต์รวมถึงค่ายรถใหญ่ทั้งโตโยต้าฮอนด้ามิตซูบิชินับรวมแล้วบริษัทญี่ปุ่นในกัมพูชาเนี่ยมีเกือบ400 รายแล้วจุดหักเหมันมาตอนไหนย้อนกลับไปกลางปีที่แล้วหลังเกิดปะทะกันในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตช่วงปลายเดือนพฤษภาคม2568เรื่องมันลามเร็วมากเพราะถึงวันที่22 มิถุนายนทั้งฝั่งของตัวฮุนมาเน็ตก็สั่งหยุดนำเข้าน้ำมันกับก๊าซจากไทยทั้งหมดพ่วงด้วยเลิกซื้อไฟฟ้าเลิกซื้อสัญญาณเน็ตแบนหนังไทยต่อมาก็ออกเป็นคำสั่งกรมศุลกากรห้ามนำเข้าสินค้าไทยรวดเดียว11 รายการฝั่งเราก็ไม่ยอมเหมือนกันทั้งกองทัพสั่งปิดด่านทั้งแถบตอนนั้นมีรถบรรทุกจอดค้างแถวสาแก้วราว500 คันพอปลายเดือนกรกฎาคมประทะกันเต็มรูปแบบปุ๊บด่านทั้งหมด18 จุดปิดสนิทแล้วมันก็ไม่เคยเปิดอีกเลยครับจนถึงวันนี้ก็ปีกว่าแล้วทั้งคลองลึกปอยเปตทั้งช่องจอมสุรินทร์ทั้งบ้านแหลมบ้านผักกาดจันทบุรีทั้งหาดเล็กที่ตราดปิดหมดนายกอนุทินยืนยันหลายรอบว่ายังไม่เปิดส่วนฝั่งพนมเปญก็ตั้งเงื่อนไขว่าไทยต้องเปิดพร้อมกันทุกจุดก่อนเขาถึงจะเปิดตอบเอาเป็นว่าต่างคนต่างไม่ถอยทีนี้ลองคิดตามนะฮะของที่เคยวิ่งรถครึ่งวันถึงเพราะไม่มีถนนให้วิ่งมันต้องไปทางไหนคำตอบคือลงเรือที่สีหนุวิลทางเดียวข้อมูลจาก BOI บอกว่าต้นทุนขนส่งของโรงงานพวกนี้เนี่ยพุ่งขึ้น 5-10 เท่าและเวลาส่งของจากครึ่งวันกลายเป็น7 วันนะครับสำหรับสายการผลิตรถยนต์ที่เขาคิดกันเป็นชั่วโมงมันคือหายนะทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชาคุณอุเอโนะอัตสึชิก็ออกมาพูดตรงๆในเวทีหารือภาครัฐกับเอกชนว่าการปิดด่านที่ยืดเยื้อทำให้ภาพลักษณ์กัมพูชาในสายตานักลงทุนเสียหายเอาล่ะทีนี้มาถึงตัวเลขที่เป็นหัวใจของเรื่องรายงานไตรมาสแรกปี2569ของรัฐวิสาหกิจท่าเรือสีหนุวิลที่ยื่นต่อตลาดหลักทรัพย์กัมพูชาระบุว่าปริมาณตู้สินค้าเพิ่มขึ้น 38%ทะลุ 370,000 ตู้รายได้พุ่ง 52% คิดเป็นเงินไทยราว 1,400 ล้านบาทใน3 เดือนเรือเข้าท่าเกือบ500 ลำและตามที่ต้นเรื่องที่แชร์กันระบุกำไรสุทธิโตเกือบ6 เท่าคุณผู้ชมลองนึกภาพธุรกิจไหนก็ได้ที่ลูกค้าเพิ่มขึ้น38แต่กำไรเพิ่ม600มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเงินที่โตขึ้นเนี่ยไม่ได้มาจากการรับตู้เพิ่มอย่างเดียวแต่มาจากการเก็บต่อหัวแพงขึ้นด้วยแล้วเก็บยังไงกลไกมันเรียบง่ายจนน่าตกใจครับท่าเรือทุกแห่งในโลกเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเวลาปลอดค่าฝากตู้คือคุณเอาตู้มาวางที่ลานได้ฟรีกี่วันก็ว่าไปเกินจากนั้นเริ่มคิดตังค์รายวันทีนี้เวลาปกติขอมาถึงปุ๊บรถมารับปั๊บไม่มีใครโดนค่าปรับแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันกองมาลงที่ท่าเดียวรถหัวลากไม่พอลานตู้แน่นพิธีการศุลกากรช้าตู้ก็ค้างสิฮะค้างเมื่อไหร่มิเตอร์เดินทันทียิ่งเข้าไปหันวันฟรีให้สั้นลงอีกนิดเดียวรายได้ตรงนี้มันวิ่งขึ้นแบบไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยเพราะตี้มันวางอยู่กับที่ท่าเรือแค่นั่งนับวันสรุปง่ายๆคือมันคือการหารายได้จากความจนตรอกของลูกค้าไม่ใช่แต่ความเก่งของตัวเองและเงินก้อนนี้ก็ไปโปะพอดีกับภาษีหน้าด่านบกที่หายวับไปตอนปิดชายแดนสำนักข่าวนิเคอิเอเชียของญี่ปุ่นเองก็เขียนเรื่องนี้ตรงๆว่าท่าเรือสีหนุวิลกำลังทำเงินจากการปิดด่านไทยและค่าธรรมเนียมที่สูงเกินไปทำให้บริษัทญี่ปุ่นหลายรายเรียกร้องให้ลดลงซึ่งถ้าเทียบกันจริงๆท่าเรือแหลมฉบังบ้านเรารับตู้ปีละ8 ล้านกว่าท่าเรือไกเมบของเวียดนามรับเรือใหญ่ระดับ 20,000 ตู้ได้สบายๆและมีสายเรือตรงไปอเมริกาไปยุโรปส่วนสีหนุวิลทั้งปียังไม่ถึง2 ล้านแต่ราคากลับไม่ได้ถูกลงตามขนาดทีนี้ที่มันย้อนแย้งที่สุดคือคนที่สร้างท่าเรือนี้ขึ้นมาก็คือญี่ปุ่นนั่นแหละครับญี่ปุ่นให้เงินกู้ผ่อนปลนกับสีหนุวิลมาต่อเนื่องหลาย10 ปีตั้งแต่งานฟื้นฟูท่าเรือเร่งด่วนงานท่าเทียบเรืออเนกประสงค์ไปจนถึงท่าตู้สินค้าใหม่ที่ลึก14 เมตรครึ่ง
และตอนที่ท่าเรือนี้เข้าตลาดหุ้นกัมพูชาเมื่อปี 2560 ใจกล้าซึ่งเป็นหน่วยงานความร่วมมือของรัฐบาลญี่ปุ่นก็เข้าไปถือหุ้น 13.5% กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่จากต่างชาติระบบเดินเอกสารดิจิทัลระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อมศุลกากรกับเซิร์ฟเวอร์กลางของท่าเรือก็มาจากความช่วยเหลือทางเทคนิคสายนี้เหมือนกันแล้วปัญหาของระบบรวมศูนย์แบบนี้เนี่ยคืออะไรคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะก็คือเมื่อทุกอย่างมันซิงค์อยู่ที่เครื่องเดียวการจะปรับสู่คิดค่าฝากตู้ค่าปรับค่ายกตู้มันไม่ต้องรื้ออะไรเลยแก้ตัวเลขในระบบวันเดียวจบพรุ่งนี้บิลทุกใบก็ขึ้นราคาพร้อมกันทั้งท่าเครื่องมือที่ญี่ปุ่นให้มาเพื่อให้ของไหลลื่นเลยกลายเป็นก๊อกที่คนอื่นถือไว้บิดได้ตามใจปรากฏว่าถึงเจอแบบนี้ญี่ปุ่นก็ยังไม่ตัดสายป่านนะครับเพราะเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมามีการลงนามแลกเปลี่ยนหนังสือที่พนมเปญญี่ปุ่นปล่อยกู้ผ่อนปรนเฟส 2ให้ขยายท่าเรือสีหวิวอีกราว 17,700 ล้านเยนหรือคิดเป็นเงินไทยเกือบ 4,000 ล้านบาทอ้าวแล้วตกลงโกรธหรือไม่โกรธผมมองอย่างนี้นะญี่ปุ่นเขาเล่น2มือหนึ่งคือมือรัฐบาลยังต้องอยู่ในเกมถ่วงดุลกับจีนในอ่าวไทยเพราะอย่าลืมว่าฐานทัพเรือเรียมที่จีนช่วยพัฒนาก็อยู่ห่างจากท่าเรือนี้แค่เอื้อมถ้าญี่ปุ่นถอนเงินออกจีนเข้าแทนทันที 100% ส่วนอีกมือคือมือเอกชนอันนี้ไม่มีใครสั่งได้ใครขาดทุนก็ย้ายหนีตามธรรมชาติซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมกลุ่มทุนใหญ่อย่างมิตซูบิชิถึงขยับก่อนเพื่อนเพราะเครือแบบนี้เขาไม่ได้ย้ายคนเดียวเขามีซัพพลายเออร์ลูกขายพ่วงมาเป็นพวงพอหัวขบวนตัดสินใจลูกขายก็ขยับตามแล้วเขาไม่แถลงหรอกครับเพราะพูดออกมาปุ๊บอำนาจต่อรองหายทันทีวิธีของเขาคือค่อยๆลดคำสั่งซื้อค่อยๆย้ายลายใหม่ไปเวียดนามกับอินโดนีเซียแล้วปล่อยโรงงานเก่าให้แห้งไปเองส่วนที่หนักไปกว่านั้นคือตัวเลขเศรษฐกิจกัมพูชาคณะเจ้าหน้าที่ IMF ที่ลงพื้นที่จบภารกิจเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมแถลงชัดว่าปีนี้ทั้งปีเศรษฐกิจกัมพูชาน่าจะโตเหลือแค่ 3% จากที่เคยโต 5-6% มาตลอดสาเหตุก็ครบทุกด้านทั้งด่านปิดทั้งภาษีสหรัฐทั้งท่องเที่ยวซบทั้งการไล่ปิดศูนย์หลอกลวงออนไลน์ฝั่งโรงงานเสื้อผ้าที่ปอยเปตก็ปิดไปหลายแห่งมีที่เลิกจ้างรวดเดียว 2,500 คนก็มีทีนี้ข้ามมาฝั่งบ้านเราบ้างคุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่าเราสบายนะฮะกรมการค้าต่างประเทศไทยกัมพูชาเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วร่วง 97.5% เหลือแค่376ล้านบาทแล้วเดือนถัดมาเหลือ10ล้านบาทติดลบ 99.9 พูดง่ายๆก็คือเกือบเป็นศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจของหอการค้าไทยประเมินว่าถ้าปิดครบปีไทยจะเสียมูลค่าส่งออกไปราว 66,000 ล้านบาทชุด GDP ทั้งประเทศลง 0.7%ด่านอรัญญประเทศด่านเดียวเสียหายเดือนละ 7,000 ล้านบาทแล้วยังมีเรื่องแรงงานอีกทางการกัมพูชาเองบอกว่าคนงานของเขาที่เคยทำงานในไทยกลับบ้านไปแล้วอย่างน้อย 780,000 คนโรงงานกับไซต์ก่อสร้างบ้านเราเลยหาคนยากขึ้นทันตาแล้วโรงงานต้นน้ำแถวชลบุรีระยองฉะเชิงเทราปราจีนบุรีที่เคยผลิตชิ้นส่วนป้อนข้ามด่านล่ะเขาไปไหนกันคำตอบคือเขาไม่รอครับเขาหันไปเชื่อมตรงจากแหลมฉบังไปไกลเมฟที่เวียดนามแทนซึ่งมีเรือวิ่งประจำอยู่แล้วใช้เวลาราว4วันแพงกว่ารถบรรทุกก็จริงแต่คาดเดาได้ไม่ต้องลุ้นว่าพรุ่งนี้ด่านจะเปิดไหมผมมองว่าตรงนี้แหละคือจุดที่ไทยต้องระวังมากที่สุดเพราะเส้นทางค้าขายมันเหมือนทางน้ำพอเบี่ยงไปทางใหม่จนคุ้นแล้วมันไม่ค่อยไหลกลับถ้าวันหนึ่งด่านเปิดขึ้นมาจริงสิ่งที่กลับมาอาจจะไม่ใช่ของเดิมทั้งหมดเพราะสายพานมันไปตั้งหลักที่เวียดนามเรียบร้อยแล้ว BOI เองก็ยอมรับว่าที่ย้ายจากกัมพูชากลับเข้าไทยมีไม่มากเพราะโรงงานพวกนั้นเขาใช้แรงงานราคาถูกจำนวนมากย้ายเข้ามาบ้านเราแล้วต้นทุนไม่คุ้มก็ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่มีใครชนะสวยๆเลยนะฮะกัมพูชาได้เงินท่าเรือก้อนโตวันนี้แต่แลกมาด้วยเศรษฐกิจที่โตช้าที่สุดในรอบหลายปีและนักลงทุนที่เริ่มมองหาที่ใหม่ส่วนบ้านเราก็เสียการค้าชายแดนเสียแรงงานแล้วยังต้องแบกต้นทุนขนส่งที่แพงขึ้นตามไปด้วยสิ่งที่ผมจะเฝ้าดูต่อจากนี้คือรายงานไตรมาส 2 กับไตรมาส 3 ของท่าเรือสีหนุวิลถ้าตู้ยังเพิ่มแต่กำไรเริ่มแผ่วนั่นแปลว่าลูกค้าเริ่มย้ายจริงไม่ใช่แค่บ่นแต่ถ้าตัวเลขยังสวยต่อก็แปลว่าคนญี่ปุ่นยังหาทางออกไม่ได้และก็ยังต้องจ่ายค่าฝากตู้ในท่าเรือที่ตัวเองออกเงินสร้างต่อไป